ทำแต่ลูกหลานกูแล้วท้อใจนามสกุลไม่เด่นไม่ดังจึงไม่ได้เป็นอย่างที่หวังมึงต้องทำใจโลกใบนี้มันแคบเกินไปนานแค่ไหนอีกเมื่อไรถึงจะเท่าเทียมกูเบื่อสังคมทับถมกูเบื่อสังคมนินทาตอนมีผลประโยชน์ก็เข้าหาพอหมดค่ามันก็หายไป